ระแสแรงๆนะครับเป็นรถไฟฟ้าออร่ากู๊ดแคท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 ออร่ากู๊ดแคทเนี่ยเป็นรถที่ตอนนี้ยอดขายค่อนข้างดีนะครับโจทย์คือลูกค้ารายนี้เป็นลูกค้าที่เล่นรถโหลดลงล้อเป็นล้อขอบ19นะครับยางก็จัดเป็นยางตัวท็อปของมิชลินตัวโปรเฟนเดอร์ฟิตเนี่ยตัวนี้จุดเด่นคือปรับสูงต่ำได้ควรจะเป็นยางเฉพาะของเขาทำให้การขับขี่แล้วความเงียบยังได้เหมือนเดิมThere was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fallสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเฮียป้อจันทบุรีไทยยังยนต์อีกเช่นเคยครับ EP นี้ก็จะมารีวิวรถยอดนิยมช่วงนี้ฮอตฮิตมากนะครับรถไฟฟ้าออร่ากู๊ดแคทนะครับคันนี้เข้ามาให้ผมเซตช่วงล่างโดยการลูกค้าต้องการโหลดลงนะฮะจากแซงดาดเนี่ยลงมาประมาณนิ้วครึ่งเพราะฉะนั้นคันนี้ผมเลยเลือกสเปคช่วงล่างเป็นตัว Pro Fender Fit นะครับพร้อมคอยสปริงคันนี้เสริมความเป็นสปอร์ตเพิ่มขึ้นโดยการรับเป็นยางขอบ19นะครับแล้วก็แม็กก็เป็นแม็กเวกนะครับซึ่งเป็นกระแสเวกตอนนี้ในเมืองไทยค่อนข้างดีข้างหน้าเป็นสเปค8ครึ่งหลังเป็นสเปค9นิ้วครึ่งเพื่อรับโป่งล้อที่ทำมาโตขึ้นสเปค9ครึ่งใส่ออร่ากู๊ดแคทเวลามองมิติล้อแล้วกำลังสวยนะครับดูค่อนข้างเต็มคันนี้ผมรับด้วยยางมิชลินตัวไพลอตสปอร์ตนะครับเป็นตัวไซส์235 40 19ไดมิเตอร์ยางก็ใกล้เคียงกับยางติดรถโหลดลงมาหาจะทำให้ดูเต็มซุ้มกำลังสวยพอดียางรถไฟฟ้าต้องเรียนว่าไม่ค่อยแนะนำให้เอายางที่ไม่ใช่ยางสำหรับรถไฟฟ้ามาใส่นะครับเพราะว่าจะทำให้เกิด1เกิดเสียงของ2การสึกหรอจะค่อนข้างเร็วก็แนะนำว่ามิชลินตอนนี้ได้ผลิตยางสำหรับรถไฟฟ้ามาแล้วหลายเบอร์นะครับแล้วได้ไปเทสไดรฟ์มาฟีลลิ่งไม่ผิดหวังเลยนะครับแฮนด์ลิ่งการเข้าโค้งการเปลี่ยนเลนแม่นยำการตัดคลื่นถนนทางลูกรังคลื่นถนนเนี่ยตัดได้เนียนดีมากๆในระดับที่พึงพอใจเหมือนกับรถที่ไม่ได้โหลดนี่ผมเลยจัดเซตชกหน้าเป็นตัว Pro Fender สินค้าตัวใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับซึ่งคันนี้จะเป็นคันแรกที่เราติดตั้งใน Aura Good Cat แล้วก็กำลังจะมาลองฟีลลิ่งแล้วก็มารีวิวให้ผู้ชมได้รับชมกันนะไปพร้อมๆกันตัว Pro Fender Fit เนี่ยตัวนี้จุดเด่นคือปรับสูงต่ำได้แล้วก็ปรับนุ่มแข็งได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังสามารถที่จะเซตหาฟีลลิ่งความต้องการของเจ้าของรถได้นะครับกรณีที่ใช้ไปแล้วต้องการให้รถนุ่มหรือว่าให้รถเฟิร์มเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้ตอนนี้ผมปรับความนิ่มแข็งอยู่สเต็ปกลางๆนะครับเบอร์หลังเนี่ยเป็นสเต็ปเบอร์7นะครับข้างหน้าเป็นเบอร์8เพราะว่าข้างหน้าอาจจะต้องตั้งให้เฟิร์มกว่าหลังนิดนึงเนื่องจากว่ามันมีอุปกรณ์อะไรที่เยอะกว่ามีภาระโหลดที่มากกว่าคือยางสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยต้องเน้นหน่อยนะครับเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างเงียบยางที่ใช้เนี่ยผมแนะนำว่าควรจะเป็นยางเฉพาะของเขาทำให้การขับขี่แล้วความเงียบยังได้เหมือนเดิมยางรถไฟฟ้าก็จะมีในเรื่องของการทนการสึกหรอด้วยความเร็ว120เจอคลื่นก็ถือว่าเนี่ยอาการยุบยันชนกันกระแทกไม่แสดงให้เห็นนั่งเป็นไงบ้างทีมงานโอเคไหมโอเคเนาะความเงียบก็ถือว่าค่อนข้างดีเพราะว่าคันนี้ลูกค้าใช้ยางเป็นยางมิชลินเลยอัตราการเร่งรถไฟฟ้าก็รู้กันอยู่นะครับอัตราการเร่งค่อนข้างดีอยู่แล้วถึงแม้จะใส่ล้อที่เป็นล้อใหญ่หน้ายางแม็กกว้างขึ้นหน้ายางกว้างขึ้นก็อัตราการเร่งก็ยังค่อนข้างดีมากนะก็เดี๋ยวต้องให้ลูกค้าลองแล้วบอกเป็นค่าการเงี้ยนั่งสบายสบายตอนนี้มาเทสเนี่ยก็มีทีมงานด้วยก็อยู่กันประมาณ3คนก็ยังถือว่านั่งไม่มีอาการอย่างให้เราเห็นเนาะตัดลุกตัดขึ้นค่อนข้างดีจะเป็นอีกคันนึงที่อยากจะรีวิวท่านผู้ใช้รถยนต์ออร่ากู๊ดซึ่งใช้แซนด์ดาร์ดอยู่อยากตัดแต่งให้ดูสปอร์ตให้ดูโฉบเฉี่ยวยินดีให้คำแนะนำนะครับสอบถามเข้ามาได้ถ้าท่านใดถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยวันนี้ขอบคุณและลาไปก่อนสวัสดีครับ Loving your vibe, always have your
same tracks. Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you.